ของแม่นะคะเป็นห้องซีวิวด้วยมีสวนน้ำเด็กเล่นสวนน้ำด้วยเขาอัปเกรดให้เป็นห้องซีวิวด้วยนี่สวยวิวหาดพัทยาเหนือนะคะตู้นะคะมีตู้เซฟมีได้บอกผมให้เอารีดให้นะคะที่รองรีดมีสลิปเปอร์ให้2 คู่แล้วก็มีที่ตากผ้ามีอ่างอาบน้ำด้วยเพิ่งกลับมาจากกินข้าวนะคะ เราจะกลับขึ้นห้องกัน แล้วเราจะไปไหนต่อแล้วเราก็จะดิ้งดังกันนะคะพี่เพิ่ม eating เสร็จแล้วก็ drinking ต่อกินอะไรวันนี้เมื่อกี้บอกมีสูตรอะไรสูตรควายตามเราสูตรไข้เนี่ยเหรอซิโนแวคกับแอสตราเหรอเขามีวัยรุ่นสูตรควายซีโนแวคกับแอสตราใช่ป่ะอันนี้สูตรควายเบียร์อันนี้สูตรควายเบียร์กับน้ำตาลสดเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะควายหรือจะไม่ควาย